Magic Bike นะครับผมวันนี้มาติดนอกสถานที่นะครับที่ปิ่นเกล้านะครับวันนี้มากับ Ninja 400นะครับแม่เขียวดำมาเลยนะครับสวยงามนะครับสวยงามนี่เจ้าของรถนะครับพี่โสนะครับผมโอเคตอนนี้ได้ติดระบบรีโมท 2 way ไปเรียบร้อยนะครับคือทำงาน 2 way 2 ทางนะครับผมตอนนี้จะมาเช็คระบบนะครับว่า Ninja 400ระบบมีปัญหาอะไรไหมนะครับเริ่มนะครับการเช็คระบบนะครับไฟสูงนะครับโอเคนะครับไฟขอทางโอเคนะครับเลี้ยวซ้ายหน้าหลังติดนะครับเลี้ยวขวาหน้าหลังติดนะครับแต่ได้นะครับนี่ก็ล็อกเรียบร้อยนะครับระบบไฟทุกอย่างปกตินะครับผมกับ Ninja 400 คันนี้นะครับคราวนี้ผมจะมาบอกวิธีใช้ฟังก์ชันของรีโมท 2 way นะครับ 2 way คือการทำงาน 2 way 2 ทางนะครับมีการแจ้งเตือนที่ตัวรถนะครับแล้วก็แจ้งเตือนที่รีโมทนะครับระยะการแจ้งเตือนที่รีโมทอยู่ที่100 ถึง 400 เมตรนะครับผมพี่โสนะครับผมการทำงานง่ายๆครับพี่โสจะเห็นนะครับจากเสานะครับเรียงลงมานะครับ1 2 3 4เป็นเลขโรมันนะครับผมเป็นเลขโรมัน1 2 3 4 1นี่คือการล็อกครับล็อกปุ๊บที่รถจะมีเสียงและมีไฟแล้วพี่โสจะเห็นมีรูปไอคอนแม่กุญแจล็อกนี่คือเราล็อกนะครับอยู่ในโหมดล็อกนะครับผมมีเสียงล็อกแบบมีเสียงพอคนโดนรถปุ๊บที่รถจะร้องครับร้องแค่5 วินะครับแล้วมันก็จะเงียบนะครับผม5 วิเงียบแล้วมันก็จะสั่นที่รีโมทด้วยแต่ถ้าในกรณีคุณโดนต่อเนื่องนะครับผมมันจะร้องเป็น15 วิเสียงมันจะเร็วขึ้นเห็นไหมฮะเสียงมันจะไวขึ้นในกรณีคนโดนต่อเนื่องนะครับผมตรงนี้ผ่านไปนะครับฟังก์ชันนี้ต่อไปที่โสเกิดในกรณีจะไปสถานที่ราชการหรือที่ไหนแล้วแต่ที่ไม่ต้องการเสียงหนวกหูต้องการเสียงเงียบๆไม่ต้องดังมากนะครับเราล็อกอยู่ในโหมดปิดเสียงได้นะครับกด1 ทีนึงแล้วกด1 อีกทีครับพี่โสจะเห็นรูปไอคอนลำโพงขีดค่านี่คือล็อกเหมือนกันครับแต่อยู่ในโหมดปิดเสียงปุ๊บพอคนโดนรถปุ๊บนะฮะพอคนโดนรถปุ๊บที่รถจะมีแค่ไฟกระพริบแต่จะมีเสียงมีสั่นที่รีโมทนะครับเพราะมันทำงาน2 เวย์นะครับเหมือนกันนะครับถ้าในกรณีคนโดนต่อเนื่องเหมือนกันครับมันจะกระพริบถี่ขึ้นไฟเลี้ยวจะกระพริบถี่ขึ้นแล้วจะมีเสียงเตือนที่รีโมทนะครับถ้าในกรณีนี้ได้ยินเสียงเกิน1 ครั้งให้พี่โสเดินมาที่รถนะครับผมเพราะว่าต้องมีคนยุ่งกับรถเราแล้วนะครับผมให้เดินมาที่รถแต่ไม่ต้องกลัวครับอยู่ในโหมดปิดเสียงไงแล้วแต่ถ้ามีการแทงลูกกุญแจช็อตไฟเลี้ยวต่อสายตรงหรือใช้ตัวทีมันจะตัดให้เป็นเสียงโดยอัตโนมัตินะครับนี่อยู่ในกรณีอยู่ในโหมดปิดเสียงนะลองตีรถให้ดูอีกทีนึงอยู่ในโหมดปิดเสียงนะครับไม่ได้อยู่ในโหมดเปิดเสียงนี่คือมาจากรีโมทนะครับผมแทงกุญแจนี่กุญแจแท้ๆของเขานะครับ Ninja 400นะครับผมแทงนะครับปึ๊บไม่ได้ยุ่งอะไรกับรีโมทมันจะเป็นเสียงตัดเสียงโดยอัตโนมัติเลยเห็นไหมฮะมันจะตัดเป็นเสียงโดยอัตโนมัติคือไม่ต้องกลัวพี่โสจะล็อกอยู่ในโหมดมีเสียงหรือปิดเสียงปลอดภัยแน่นอน100%นะครับผมตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะมีใครมายุ่งกับเราได้ครับเป็นแท่งกุญแจช็อตไฟเลี้ยวต่อสายตรงใช้กดทีปุ๊บมันจะตัดให้เป็นเสียงโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมฟังก์ชันต่อไปครับรบกวนพี่โสด้านหน้านิดนึงนะครับหน้ารถนิดนึงครับตอนนี้เป็นฟังก์ชันคือในกรณีพี่โสที่ว่าไปที่มืดมองไม่เห็นทางไม่อะไรนะครับก็สามารถเปิดไฟหลีที่หน้ารถได้เลยโดยใช้รีโมทไม่ต้องใช้กุญแจรถเลยนะครับกุญแจรถอยู่นี่นะครับผมเปิดนะครับสามารถเปิดไฟหลีรถได้เลยทุกอย่างคุมที่รีโมทหมดนะครับกุญแจรถไม่ต้องใช้นะครับเสร็จถ้าในกรณีพอพี่โสใช้งานเสร็จแล้วถึงรถแล้วก็กด2 กดล็อกไฟดับทุกอย่างคือคุมที่รีโมทหมดเลยนะครับผมต่อไปครับฟังก์ชันอีกตัวนึงคือการค้นหารถค้นหารถในที่นี้คือในกรณีพี่โสไปเที่ยวห้างหรือไปอะไรแล้วแต่ออกมาหาNinja 400เราไม่เจอนะครับผมสมมุตินะครับล็อกรถปุ๊บไปเที่ยวห้างออกมาปุ๊บหารถเราไม่เจอกด4 ครั้งครับ4 ครั้งนี่คือการค้นหารถนะครับกด4 ครั้งครับรถจะมีทั้งไฟมีทั้งเสียงพอเจอรถแล้วปุ๊บพี่โสก็กด1ให้เงียบครับกด1ให้เงียบเพราะเรายังเดินไม่ถึงรถห่างอีกประมาณ10 ถึง 20 เมตรถึงรถใช่ไหมฮะเราก็ยังไม่ต้องกดล็อกพอมาถึงรถปุ๊บเราค่อยกด2 กดล็อกครับเราถึงจะขับรถเราได้นะครับถ้าเรายังล็อกอยู่ในหมวด1ให้กุญแจแท้ๆเราเองนะครับก็ขับรถคันนี้ไม่ได้นะครับพูดง่ายๆตอนนี้มันอยู่หม่องทูเรือตรงนี้เป็นเจ้าของรถคันนี้ไปแล้วนะครับโอเคนะครับฟังก์ชันมันมีอยู่ประมาณนี้พี่โสมีอะไรไม่เข้าใจไหมครับหรือพี่โสลองเล่นดูก่อนนะผมจะลองให้พี่โสลองเล่นดูนะครับผมอย่างที่นะครับผมตรงนี้ก็เรียบร้อยครับระบบ Ninja 400ที่ติดรีโมท 2 way ไปใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมต่อไปถ้าคนสนใจนะครับต้องการจะติดรีโมท
two way หรือ one way ของทางร้าน Magic Byte นะครับรบกวนเข้าไปแรกๆไปเซิร์ชดูที่ Google ก็ได้ครับแล้วก็เซิร์ชคำว่า Magic Byte ภาษาไทยเลยแล้วก็จะเจอคลิปพวกนั้นอยู่นะครับผมหรือใน YouTube ก็ได้นะครับหรืออีกในกรณีนึงก็โทรศัพท์มาเลยก็ได้ครับติดต่อเลยก็ได้นะครับทางเบอร์ตรงไปเลย0935191962ได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ